สวัสดีครับ ผมขอแชร์ประสบการณ์ตรงจากคนสูบบุหรี่วันละ2 ซองเลิกได้เด็ดขาด10 ปีเต็มอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจผู้จัดทำนะคะ ก่อนอื่นผมขอส่งกำลังใจถึงทุกท่านที่ตั้งใจจะเลิกบุหรี่ผมจะคอยให้คำปรึกษาและให้กำลังใจส่งคอมเมนต์มาพูดคุยได้ใต้คลิปนี้เลยครับผมเริ่มสูบบุหรี่ตั้งแต่อายุประมาณ20 ปีหลังจากเรียนจบมหาลัยผมเริ่มทำงานทุกสัปดาห์หลังเลิกงานผมกับเพื่อนๆมักจะแวะกินเหล้าและเพื่อนๆก็สูบบุหรี่ไปกินเหล้าไปผมได้กลิ่นบุหรี่จนชินเพื่อนๆให้ลองสูบดูผมก็ลองดูและก็ได้สูบเป็นประจำนับตั้งแต่วันนั้นมาผมสูบวันละ2 ซองมาเป็นระยะเวลา20 ปีแทบทุกครึ่งชั่วโมงจะสูบ1 มวนพออายุ40 ปีคือสูบมาประมาณ20 ปีแล้วผมได้พบรักกับภรรยาคนแรกและคนเดียวของผมขอเธอแต่งงานแต่เธอไม่ยอมเพราะไม่ชอบคนสูบบุหรี่เธอบอกว่าเหม็นบุหรี่ที่ติดเสื้อผ้าปากก็เหม็นแม้แต่ลมหายใจก็เหม็นผมจึงตัดสินใจเลิกครับแต่เลิกไม่ได้ผมทานยาสมุนไพรหญ้าดอกขาวลางจืดหมากฝรั่งนิโคตินแผ่นแปะนิโคตินไส้กรองบุหรี่แม้แต่ใช้ยาเลิกบุหรี่ที่แพงมากไปหาเภสัชกรและแพทย์เพื่อเลิกบุหรี่ระหว่างที่อยู่ในคอร์สเลิกบุหรี่เมื่อไรที่ยาเลิกบุหรี่หมดผมจะต้องเที่ยวหายาเลิกบุหรี่มาให้ได้เพราะกลัวแพ้มันผมต้องใช้อุปกรณ์เข้าช่วยพอครบโดสก็ยังเลิกไม่ได้จนทุกคนแม้แต่แฟนผมบอกว่าผมคงเลิกไม่ได้แต่ผมยังไม่ยอมแพ้จนวันหนึ่งผมไปพบกับจิตแพทย์ท่านหนึ่งผมถามว่าพอมียาที่ทานแล้วสูบบุหรี่แล้วลงแดงสูบต่อไม่ได้มีหรือเปล่าแต่จิตแพทย์ท่านนั้นกลับบอกผมว่าถ้าจะเลิกบุหรี่ทำไมต้องใช้ตัวช่วยด้วยถ้าแบบนี้เริ่มต้นก็แพ้แล้วประโยคนี้ทำให้ผมคิดได้ว่าถ้าจะเลิกบุหรี่ก็ต้องเลิกด้วยใจต้องการเลิกจริงๆถ้าใจจะเลิกแม้ว่าจะทรมานแค่ไหนแล้วก็ต้องทนสู้กับมันต่อไปการใช้ยาช่วยเลิกบุหรี่แสดงว่าเราแพ้มันจึงต้องใช้ตัวช่วยถ้าเราชนะมันให้ได้ก็ไม่ต้องใช้ยามาช่วยเลิกบุหรี่เพราะจากที่ผ่านมาใจของเราแพ้มันมาตั้งแต่แรกเราต้องใช้ตัวช่วยเยอะแยะไปหมดแต่ใจแพ้กลัวมันพอครบคอร์สเลิกบุหรี่แล้วจะทำยังไงกับชีวิตคือผมนอนวันละ8 ชั่วโมงนิโคตินจะออกจากร่างกายภายใน8 ชั่วโมงหลังจาก8 ชั่วโมงความอยากบุหรี่จะลดน้อยลงเพราะนิโคตินส่วนใหญ่จะหมดไปจากร่างกายผมว่าที่สูบบุหรี่ต่อเป็นความเคยชินมากกว่าผมเลยใช้แนวคิดนี้มาเป็นหลักในการเลิกผมอมลูกอมที่เผ็ดๆเช่นฟิชเชอร์แมนเฟนหรือกินตันสีแดงพออมแล้วปากจะซ่าๆถ้าสูบบุหรี่จะมีรสชาติและกลิ่นไม่หอมเหมือนเดิมผมก็ใช้วิธีนี้มาเรื่อยๆสรุปก็คือสูบ5 มวนต่อวันจาก40 มวนต่อวันจึงตัดสินใจใจแข็งเลิกเด็ดขาดโดยอาศัยสุภาษิตโบราณที่ว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวหรือหลักธรรมว่ารู้สึกอยากก็ให้เป็นเรื่องของร่างกายแต่ใจเราไม่อยากด้วยเรายอมให้มันสั่งเราไม่ได้แต่เราเองต้องสั่งมันผมขอแนะนำประการหนึ่งว่าก่อนที่จะเลิกบุหรี่ควรเลิกเหล้าก่อนเพราะเหล้าจะทำให้อยากบุหรี่มากขึ้นและหากดื่มในวงเหล้าแน่นอนต้องมีใครสูบบุหรี่ในวงเราอาจจะแพ้ใจตัวเองก็ได้ถ้าเราใจไม่แข็งพอนะครับเพราะถ้าได้สูบมันอีกมวนที่2 มวนที่3และมวนต่อไปก็จะตามมาทำให้เราต้องกลับไปสูบบุหรี่อีกครั้งน่าเสียดายครับผมเองเลิกเหล้ามานานแล้วต่อมาจึงค่อยเลิกบุหรี่ความหนักใจในเรื่องนี้จึงหมดไปเวลารับประทานอาหารอย่ารับประทานอาหารให้เต็มกระเพาะให้ทานประมาณ 70-80% ก็พออย่าทานให้อิ่มมากเพราะมันจะทำให้เราอยากบุหรี่คือยิ่งอิ่มยิ่งอยากในช่วงแรกๆที่กำลังเลิกบุหรี่ไม่ควรเข้าร้านอาหารประเภทบุฟเฟ่เพราะมันจะทำให้เราทานมากและมันจะอิ่มเกินไปความอยากบุหรี่มันก็จะตามมาสิ่งที่ทุกคนมีปัญหาในการเลิกบุหรี่อีกประการหนึ่งก็คือมีปัญหาในการขับถ่ายแต่เราสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับโดยการทานอาหารประเภทพืชผักผลไม้ที่มีกากใยมากในช่วงเวลางานที่มีการประชุมนานๆตอนที่ผมยังไม่เลิกบุหรี่เวลาจะมีการประชุมนานๆเป็นชั่วโมงหรือหลายชั่วโมงผมจะอัดบุหรี่ก่อนแล้วจึงค่อยเข้าประชุมแต่ปรากฏว่าทุกคนรังเกียจมากเพราะคนอื่นเขาเหม็นจริงๆแล้วพอไปเจอกับสิ่งเรื่องที่เครียดอย่างนี้ในที่ประชุมผมก็ต้องออกมาสูบบุหรี่ผมจะต้องออกมาอัดบุหรี่เป็นระยะ
ทำให้เจ้านายเห็นว่าผมไม่เอาใจใส่ในการทำงานบางคนเหม็นถึงกับต่อว่าผมอย่างไม่เกรงใจเลยครับแต่ตอนนี้ความกังวลดังกล่าวว่าอยากบุหรี่ก็หมดไปเพราะผมเลิกได้แล้วท่านเห็นไหมครับว่าแทบไม่มีที่ยืนให้คนสูบบุหรี่เลยครับจริงๆแม้แต่บ้านผมเองซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวผมสูบบุหรี่ภายในรั้วบ้านผมยังเจอปัญหาเรื่องกลิ่นบุหรี่ฟุ้งไปที่บ้านหลังอื่นที่เขามีลูกเล็กเด็กแดงแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีปัญหาแล้วเพราะผมเลิกบุหรี่ได้แล้วตอนนี้ประเทศไทยแทบไม่มีที่ยืนให้คนสูบบุหรี่แล้วตอนที่ผมยังติดบุหรี่อยู่ผมเวลาผมไปที่ห้างเขาจะจัดมุมสูบบุหรี่ไว้ที่ลานจอดรถแต่ไม่ได้จัดให้ทุกชั้นนะครับอาจจะเป็นชั้นเว้นชั้นแล้วเวลาสูบก็เหม็นควันรถยนต์ด้วยคนที่เดินผ่านไปมาก็เดินปิดจมูกท่าทางรังเกียจมากด้วยซึ่งทำให้ผมโมโหมากผมก็คิดว่าทำไมแค่กินแค่นี้ทำไมต้องมาทำกิริยาอย่างนี้ใส่ผมด้วยแต่ต่อมาผมเลิกได้จริงๆชั่วระยะหนึ่งผมถึงบางอ้อครับกลิ่นมันเหม็นมากเวลาผมขับรถไปธุระที่ต่างจังหวัดคนปกติจะใช้เวลาเดินทางประมาณ4ชั่วโมงแต่ผมใช้เวลาเดินทางประมาณ6ชั่วโมงตลอดทางพยายามหาปั๊มน้ำมันแล้วก็สูบตลอดทางแต่ตอนนี้เลิกได้ขาดแล้วครับใช้เวลา4ชั่วโมงเท่านั้นเองใครบอกว่าทำงานหนักเครียดแต่ก่อนตอนผมเครียดผมจะสูบบุหรี่ทุกชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงผมใช้เวลาสูบ5นาทีต่อครั้งท่านลองคิดซิว่าสมมุติผมสูบทุกครึ่งชั่วโมงทำงาน12ชั่วโมงก็หมดไป24มวนแล้วมวนหนึ่งใช้เวลา5นาทีเสียเวลาไป120นาทีหรือ2ชั่วโมงไปฟรีๆแต่ตอนนี้ผมเลิกบุหรี่แล้วผมได้เวลาทำงานคืนมา2ชั่วโมงตอนนี้ผมอายุ51ปีเลิกได้11ปีคนที่ได้รับควันบุหรี่มือสองคือคนที่ไม่สูบบุหรี่แต่อยู่ใกล้กับคนที่สูบบุหรี่จะเป็นอันตรายพอๆกับคนที่สูบบุหรี่ไม่ว่าจากควันที่ลอยในอากาศจนถึงเสื้อผ้าที่ติดกลิ่นบุหรี่ก็ทำให้เป็นอันตรายได้ครับผมมีคนรู้จักคนหนึ่งคุณพ่อเป็นทหารบกไม่สูบบุหรี่ท่านเป็นคนรักสุขภาพท่านออกกำลังกายโดยการวิ่งในสวนสาธารณะทุกวันพอวิ่งออกกำลังกายเสร็จท่านจะมานั่งสมาคมกับเพื่อนบ้านที่จับกลุ่มคุยกันและเพื่อนเหล่านั้นสูบบุหรี่ขโมงโฉงเฉงท่านได้รับควันบุหรี่มือสองไปเต็มๆต่อมาเมื่ออายุ50ปีท่านไปตรวจร่างกายก็พบว่าท่านเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายและตอนนี้ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่มีหลายประการเช่นมะเร็งปอดมะเร็งในช่องปากมะเร็งในหลอดลมถุงลมโป่งพองบุหรี่มวลหนึ่งมีสารก่อมะเร็งมากกว่า 4,000 ชนิดน่ากลัวมากครับเลิกเถอะครับบุหรี่เพื่อคนที่คุณรักเพื่อคุณเองเพื่อคนรอบข้างและเพื่อคนทั้งโลกขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์และก็ส่งคอมเมนต์มาที่คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ